บนดวงจันทร์มีมนุษย์เดินไปแล้ว12 คนแต่ในจุดที่ลึกที่สุดของโลกมีมนุษย์ไปถึงเพียงไม่กี่ครั้งและเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรอยู่ที่นั่นมีสถานที่หนึ่งบนโลกนี้ที่มนุษย์ไม่ควรอยู่ไม่ใช่เพราะมันอันตรายแต่เพราะร่างกายมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ทนทานกับสิ่งที่อยู่ที่นั่นความดันที่นั่นหนักกว่าบนผิวน้ำถึงกว่า 1,000 เท่าอุณหภูมิใกล้จุดเยือกแข็งและความมืดนั้นไม่มีแสงดวงไหนในโลกส่องถึงได้นั่นคือ Challenger Deep ครับจุดที่ลึกที่สุดของ Mariana Trench ร่องลึกใต้มหาสมุทรแปซิฟิกที่ลึกกว่า 1984 เมตรเพื่อให้เห็นภาพถ้าเอาภูเขาเอเวอเรสต์ที่สูงกว่า 8,848 เมตรลงไปวางที่ก้นร่องลึกนี้ยอดเขาจะยังอยู่ใต้น้ำอีกกว่า 2 กิโลเมตรสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files มนุษย์เคยลงไปที่ก้น Challenger Deep กี่ครั้งแล้วคำตอบที่น่าตกใจคือน้อยกว่าจำนวนมนุษย์ที่เดินบนดวงจันทร์และนั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเมื่อคุณรู้ว่ามันต้องเจออะไรบ้างแรงดันที่ก้น Challenger Deep อยู่ที่ประมาณ 1,086 บาร์หรือ 15,750 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเปรียบให้เห็นภาพนั่นเท่ากับแรงกดของเครื่องบิน Boeing 747 จำนวน 50 ลำกดลงบนร่างกายคุณพร้อมกันเรือดำน้ำทหารทั่วไปออกแบบมาให้ทนได้ไม่เกิน 300 เมตรที่ความลึกนี้มันจะถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆภายในวินาทีและถ้าเรือดำน้ำของคุณเกิดรอยร้าวเพียงไม่กี่มิลลิเมตรความดันด้านนอกจะบดขยี้คุณเร็วกว่าที่สมองจะรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นท่อน้ำประปาในบ้านคุณทนแรงดันได้ประมาณ 5 บาร์ Challenger Deep มีแรงดันมากกว่านั้นกว่า 200 เท่าคุณไม่มีเวลาแม้แต่จะรู้สึกกลัววันที่ 23 มกราคม 1960 2 คนนั่งอยู่ในห้องเหล็กกลมขนาด 2 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางและตัดสินใจลงไปสู่ความมืดที่ไม่มีใครเคยไปถึงจากพิการ์ดนักสมุทรศาสตร์ชาวสวิสและดอนวอลช์ร้อยโทของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกายานของพวกเขาชื่อ Trieste เป็นยานดำน้ำลึกพิเศษที่ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะการดำน้ำใช้เวลาเกือบ 5 ชั่วโมงจึงจะถึงก้นสมุทรแต่ระหว่างทางลงหน้าต่างบานหนึ่งของยานร้าวแตกเสียงดังกึกก้องตลอดทั้งยานลองนึกดูครับคุณอยู่ในกล่องเหล็กขนาดห้องน้ำเล็กๆใต้น้ำลึกหลายพันเมตรและเพิ่งได้ยินเสียงแตกร้าวในผนังวอลช์เล่าในภายหลังว่าเราถามกันว่าควรเดินหน้าต่อไหมแล้วก็ตัดสินใจว่าเดินหน้าเมื่อถึงก้นทะเลพวกเขามีเวลาอยู่ที่นั่นเพียง 20 นาทีก่อนต้องขึ้นมาแต่สิ่งที่พิการ์ดเห็นในนาทีแรกนั้นเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษยชาติไปตลอดกาลที่ความลึกกว่า 10,000 เมตรในที่มืดสนิทและแรงดันมหาศาลเขาเห็นปลาสิ่งมีชีวิตที่ว่ายน้ำได้ปกติในสภาพแวดล้อมที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ได้หลังจากนั้นมนุษย์แทบไม่เคยกลับไปอีกเลยจนกระทั่งปี 2012 เจมส์แคมเมรอนผู้กำกับภาพยนตร์ไททานิกและอวตารลงไปคนเดียวในยานสีเขียวสดชื่อ Deep Sea Challenger และกลายเป็นคนแรกที่ดำน้ำเดี่ยวลึกที่สุดในประวัติศาสตร์และในปี 2019 วิกตอร์ เวสโคโวนักการเงินชาวอเมริกันที่เคยปีนภูเขาสูงที่สุดในทุกทวีปมาแล้วลงไปในยาน DSV Limiting Factor และทำลายสถิติความลึกได้ที่ 1927 เมตรเวสโคโวใช้เวลาอยู่ที่ก้น Challenger Deep ถึง 4 ชั่วโมงและพบสิ่งมีชีวิตใหม่ 4 สายพันธุ์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่สิ่งที่เขาพบและทำให้โลกตกใจที่สุดไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใหม่มันคือถุงพลาสติกและห่อขนมที่จุดลึกที่สุดของโลกที่ไม่มีมนุษย์อยู่ใกล้เคียงในรัศมีหลายพันกิโลเมตรมลพิษของมนุษย์ไปถึงก่อนแล้วแต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่นั่นแหละคือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดที่ความลึกกว่า 8,000 เมตรซึ่งแรงดันจะบีบสิ่งมีชีวิตทั่วไปให้แบนราบทันทีมีปลาชนิดหนึ่งว่ายน้ำอยู่ได้อย่างปกติมันชื่อ Mariana Snailfish ครับตัวโปร่งใสจนมองเห็นอวัยวะภายในได้ไม่มีเกล็ดกระดูกนิ่มเหมือนวุ้นและไม่มีกระเพาะลมถ้าคุณยกมันขึ้นมาผิวน้ำร่างกายมันจะละลายพังพินาศก่อนที่คุณจะถ่ายรูปได้เพราะมันถูกสร้างมาให้อยู่ได้แค่ในความมืดนั้นที่อื่นไม่มีทางรอดมันเป็นปลาที่อยู่ลึกที่สุดที่เคยบันทึกในประวัติศาสตร์แต่สัตว์ที่แปลกกว่านั้นคือซีโนฟิโอฟอร์ครับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ใหญ่เท่าผลมะม่วงเส้นผ่าศูนย์กลางได้ถึง 10 เซนติเมตร
คิดดูครับร่างกายทั้งหมดของมันคือเซลล์ใบเดียวใหญ่กว่าแบคทีเรียทั่วไปหลายล้านเท่าและมันอาศัยอยู่ในที่มืดสนิทในแรงดันมหาศาลกินเศษซากที่ตกลงมาจากผิวน้ำหลายกิโลเมตรเบื้องบนในสถานที่ที่มนุษย์ยังเข้าไม่ถึงนอกจากนั้นยังมีแอมฟิพอดยักษ์กุ้งที่ควรจะเล็กแค่เล็บนิ้วมือแต่ที่ความลึกนี้มันโตได้ถึงหลายเซนติเมตรเพราะ Deep Sea Gigantism ปรากฏการณ์ที่แรงดันและความเย็นสุดขีดทำให้สัตว์ทะเลลึกวิวัฒนาการให้ตัวใหญ่กว่าหญ้าที่อยู่น้ำตื้นหลายเท่าพวกมันกินเศษซากที่ลอยตกลงมาจากผิวน้ำที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Marine Snow ฝนอินทรีย์ที่โปรยลงมาไม่หยุดตลอดเวลาในมหาสมุทรและ Dumbo Octopus ปลาหมึกที่มีครีบสองข้างคล้ายหูช้างล่องลอยไปมาในความมืดราวกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเคยเห็นจนกระทั่ง ROV ส่องไฟเข้าไปพบมันโดยบังเอิญสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้แค่อยู่รอดพวกมันเจริญเติบโตในสภาพที่มนุษย์ทนไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวและถ้ามีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเหล่านี้อยู่ในส่วนที่เราสำรวจไปแล้วในส่วนที่เรายังไม่เคยไปถึงนั้นอาจมีอะไรที่เราไม่รู้จักซ่อนอยู่อีกแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของ Mariana Trench ไม่ใช่สิ่งที่เราพบแต่คือสิ่งที่เราไม่รู้ Challenger Deep ยาว 11 กิโลเมตรกว้าง 1.6 กิโลเมตรลึกเกือบ 11 กิโลเมตรและในพื้นที่นั้นทั้งหมดเราสำรวจด้วยตาจริงๆไปได้น้อยมากเพราะการส่งยานลงไปแต่ละครั้งใช้เวลาและค่าใช้จ่ายมหาศาลลองนึกภาพดูครับถ้า Challenger Deep เป็นห้องขนาดใหญ่เราเคยเปิดประตูแล้วส่องไฟฉายเข้าไปดูแค่มุมเล็กๆไม่กี่ครั้งแล้วก็ออกมาพื้นที่ส่วนใหญ่ยังมืดสนิทและไม่มีใครเห็นและในเสียงลึกลับที่ NOAA บันทึกได้รวมถึงบลูปที่เราพูดถึงในคลิปที่แล้วหลายเสียงมีต้นกำเนิดประมาณได้ในพื้นที่ใกล้เคียงกับ Mariana Trench ตัวเลขบอกว่าเราสำรวจมหาสมุทรทั้งหมดไปได้ไม่ถึง 20% และ Challenger Deep คือพื้นที่ที่เข้าถึงยากที่สุดในนั้นถ้ามีสิ่งที่เราไม่รู้จักซ่อนอยู่ในมหาสมุทรมันจะซ่อนอยู่ที่ไหนถ้าไม่ใช่ที่นี่ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันที่ Unknown Files